เมื่อมีการรายงานประจำปีโดยสถาบันวิจัยสันติภาพระหว่างประเทศแห่งสต็อกโฮล์มนะครับที่เราเรียกกันสั้นๆว่าซีปรีเนี่ยนะครับได้ออกมาเปิดเผยว่าจีนนั้นเนี่ยมีการเพิ่มหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยครับเร็วที่สุดนะครับในปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมนับตั้งแต่เดือนมกราคมปี2566จนถึงมกราคมปี2567นั้นเนี่ยจีนเพิ่มหัวรบนิวเคลียร์เนี่ยเข้ามาถึง90หัวรบด้วยกันนะครับตามข้อมูลของซีปรีนั้นที่มีการเปิดเผยบอกว่าสหรัฐและรัสเซียนั้นยังคงเป็น2มหาอำนาจทางนิวเคลียร์รายใหญ่ที่สุดของโลกทิ้งห่างอันดับที่รองลงมาค่อนข้างมากโดยทั้งสองชาติมีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองรวมกันคิดเป็น 90% ของอาวุธนิวเคลียร์ทั้งหมดบนโลกใบนี้ในขณะที่ฮานเฮมคริสเทนเซนเจ้าหน้าที่ระดับสูงในโครงการอาวุธทำลายล้างของซีปรีก็ชี้ว่าจีนนั้นกำลังขยายคลังแสงนิวเคลียร์อย่างรวดเร็วกว่าประเทศใดๆในโลกขณะที่ผลการศึกษาของซีปรีพบว่าระหว่างเดือนมกราคมปี2566จนถึงมกราคมปี2567คลังแสงนิวเคลียร์ของจีนนั้นเนี่ยครับเพิ่มขึ้นจาก410หัวรบเป็น500หัวรบนะครับซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐเคยสรุปในเดือนตุลาคมปี2566ว่าจีนครอบครองหัวรบนิวเคลียร์ที่สามารถใช้งานได้มากถึง500หัวรบจนถึงเดือนพฤษภาคมปี2566อยู่บนเส้นทางเกินกว่าที่คาดหมายไว้ก่อนหน้านี้ขณะที่ทางด้านเพนทากอนถึงขั้นประเมินในช่วงเวลาดังกล่าวว่าจีนอาจมีจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ในครอบครองเกินกว่า 1,000 หัวรบภายในปี 2030 นะครับซึ่งซีปรีนั้นอ้างเป็นครั้งแรกว่าจีนอาจกำลังประจำการหัวรบขนาดเล็กบนขีปนาวุธในช่วงเวลาแห่งสันติกระนั้นแม้ว่าจีนเองจะมีหัวรบนิวเคลียร์ 24 หัวรบที่อยู่ในภาวะตื่นตัวระดับสูงสำหรับพร้อมปฏิบัติการแต่จำนวนเหล่านี้ถือว่าเป็นเล็กน้อยมากเมื่อเทียบกับสหรัฐและรัสเซียที่มีหัวรบพร้อมปฏิบัติการมากกว่า 1,700 หัวรบในแต่ละชาติตามการรายงานนั้นสรุปว่าจีนมีศักยภาพอย่างน้อยอาจมีขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM มากมายเหมือนกับรัสเซียหรือว่าสหรัฐในช่วง10 ปีข้างหน้านะครับแม้คลังแสงหัวรบนิวเคลียร์ของพวกเขาจะยังคงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับคลังแสงของทั้งรัสเซียและสหรัฐอเมริกาในขณะที่ทางด้านเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่ารัฐสมาชิกก็กำลังหารือเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายขีปนาวุธศักยภาพติดหัวรบนิวเคลียร์ออกจากคลังสำรองและจัดวางมันอยู่ในสถานะพร้อมปฏิบัติการซึ่งเขาอ้างถึงแนวโน้มภัยคุกคามจากรัสเซียแล้วก็จีนนั่นเองครับอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะระหว่างทางการจีนแล้วก็ไต้หวันนะคะที่ความสัมพันธ์นั้นดูเหมือนว่าจะตึงเครียดมาโดยตลอดโดยเฉพาะล่าสุดนี้ผู้นำของไต้หวันไป๊บดีไล่ชิงเต๋อเนี่ยออกมากล่าวหาว่าจีนนั้นพยายามที่จะมุ่งทำลายล้างไต้หวันและก็มองเป็นเป้าหมายแรกนะคะขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อวานนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไต้หวันเวเลนตันกู้เนี่ยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวโดยผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาถามว่าถ้าเกิดว่าไต้หวันนั้นปราศจากความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาไต้หวันจะสามารถต้านทานการบุกหรือว่าการโจมตีของจีนได้นานแค่ไหนวาเลนตันกู้เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วประเด็นเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็นทางยุทธศาสตร์หลักของไต้หวันและก็ยังมองได้ว่าวันนี้นโยบายปฏิรูปกองทัพของไต้หวันยืนยันว่าไต้หวันนั้นจะมีการส่งเสริมแนวคิดเรื่องของสงครามแบบอสมมาตรเพื่อให้กองกำลังไต้หวันที่มีขนาดเล็กกว่าจีนหลายเท่ามีความคล่องตัวสูงแล้วก็ยากแก่การโจมตีอย่างเช่นเรื่องของการนำระบบขีปนาวุธเคลื่อนที่แล้วก็โดรนมาใช้สอดคล้องกันนะคะที่ก่อนหน้านี้ผู้นำของไต้หวันเนี่ยเคยย้ำว่าอนาคตของไต้หวันมีเพียงชาวไต้หวันเท่านั้นที่จะตัดสินใจและยังบอกได้ว่าก่อนหน้านี้เคยยื่นข้อเสนอในการเจรจากับจีนมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ถูกปฏิเสธมาตลอดขณะที่โจไบเดนค่ะผู้นำของสหรัฐก็เคยให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะคะบอกว่าพร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาปกป้องไต้หวันถ้าเกิดว่าไต้หวันเนี่ยโดนโจมตีนั่นเองค่ะในขณะที่เมื่อวานนี้ครับปรากฏว่าโลกออนไลน์ของไต้หวันเองรวมถึงของจีนนั้นเนี่ยครับมีการแชร์ภาพเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของจีนปรากฏตัวในช่องแคบไต้หวันนะครับโดยล่องอยู่ไม่ไกลจากกลุ่มชาวประมงท้องถิ่นซึ่งเรื่องนี้ปรากฏว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไต้หวันเนี่ยนะครับอย่างทางด้านในส่วนของเวลลิงตันกู้นั้นก็ได้ออกมายืนยันนะครับถึงเรื่องของเรือดำน้ำจีนที่มีการโผล่บริเวณช่องแคบไต้หวันนะครับสื่อไต้หวันนั้นก็มีการเผยแพร่ภาพถ่ายเรือดำน้ำจีนที่โผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำบริเวณช่องแคบไต้หวันก็คาดว่าน่าจะเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ชั้นจีนซึ่งติดขีปนาวุธแบบทิ้งตัวภาพนี้ถูกถ่ายเอาไว้โดยลูกเรือประมงในช่วงเช้าของวันที่ 18 มิถุนายน 2567 นะครับโดยจุดที่พวกเขาพบเรือดำน้ำจีนอยู่ห่างจากชายฝั่งทางตะวันตกของไต้หวันเนี่ยประมาณ 200 กิโลเมตรเวลลิงตันกู้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไต้หวันนั้นก็ตอบคำถามกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าเข้าใจถึงสถานการณ์ดังกล่าวแต่ไม่ได้ชี้แจงในรายละเอียดเพิ่มเติมในขณะที่กระทรวงกลาโหมของจีนนั้นก็ไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนในประเด็นดังกล่าวแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารชี้ว่า
น่านน้ำทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะไต้หวันซึ่งมีความลึกเป็นพิเศษถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เอื้อแก่การโจมตีของเรือดำน้ำด้วยเหตุนี้จึงสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการเผชิญหน้าทางทหารระหว่างจีนสหรัฐและก็ไต้หวันเรือดำน้ำติดขีปนาวุธทิ้งตัวนั้นไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเรือบนผิวน้ำโดยตรงแต่ทว่าสามารถยิงขีปนาวุธเข้าโจมตีเป้าหมายในภาคพื้นดินได้ด้านกองทัพไต้หวันเองก็มีฝูงบินต่อต้านเรือดำน้ำนะครับที่ประจำการอยู่ที่ฐานทัพอากาศผิงตงทางตอนใต้ซึ่งช่วยให้ง่ายต่อการส่งออกไปปฏิบัติภารกิจบริเวณทางตอนใต้ของช่องแคบไต้หวันเช่นเดียวกันซึ่งไต้หวันนั้นเนี่ยครับก็ออกมาเรียกร้องนานหลายปีว่าจีนกำลังใช้กลยุทธ์พื้นที่สีเทาเพื่อทำให้กองทัพของไต้หวันนั้นอ่อนล้าโดยไม่ต้องเปิดสงครามโดยตรงเช่นการส่งบอลลูนสอดแนมเข้าไปในเขตน่านฟ้าไต้หวันเป็นต้นนะครับแล้วก็บอกว่าทางด้านในส่วนของรัฐมนตรีกลาโหมไต้หวันก็บอกว่าเวลานี้จำเป็นที่จะต้องเฝ้าระวังพฤติกรรมข่มขู่ทางทหารของจีนและภัยคุกคามจากพื้นที่สีเทาและต้องเข้าใจความพยายามของจีนที่จะค่อยๆและเล็มเข้ามาเรื่อยๆเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานะปัจจุบันของไต้หวันครับคุณผู้ชมนะคะไปดูอีกถึงความตึงเครียดนะคะระหว่างทางการจีนกับทางด้านของนาโต้นะคะหลังจากที่เยนสโตลเทนเบิร์กเลขาธิการของนาโต้เนี่ยไปให้สัมภาษณ์กับสื่อ BBC บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยจีนพยายามที่จะหลบเลี่ยงปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของปัญหารัสเซียกับยูเครนและก็ยังมองด้วยว่าแม้ว่าจะมีการสนับสนุนการทำสงครามกับรัสเซียแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยทางการจีนนั้นก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์กับประเทศยุโรปแล้วยังมองด้วยว่าตอนนี้จีนกำลังพยายามที่จะสุมไฟความขัดแย้งทางอาวุธสำคัญที่สุดที่เกิดขึ้นในยุโรปนะคะเรื่องนี้ทำให้โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาตอบโต้แล้วก็บอกด้วยว่าการที่ทางนาโต้เนี่ยพาดพิงถึงจีนในลักษณะของการสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นทางการจีนขอแนะนำให้นาโต้เลิกโยนความผิดในการยุติสร้างความขัดแย้งหรือว่าทำให้สถานการณ์มันบานปลายมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยยังบอกด้วยว่าจริงๆแล้วนาโต้เนี่ยควรจะทำเรื่องที่สามารถปฏิบัติได้จริงและมีความเหมาะสมก็คือว่าทำให้คู่ขัดแย้งนั้นสามารถเข้าสู่กระบวนการในการเจรจาให้ได้ค่ะ